สวัสดีค่ะกลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากค่ะการใช้เครื่องบินเป็นสถานีทวนสัญญาณที่เรียกว่า Aircraft Scatter หรือ ACS ใช่ครับ เป็นเทคนิคที่นักวิทยุสมัครเล่นใช้เครื่องบินที่บินอยู่เนี่ยสะท้อนสัญญาณวิทยุเพื่อคุยกันไกลๆได้เลย ค่ะจากเอกสารที่เราดูกันมามันน่าทึ่งมากนะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่าหลักการมันคืออะไรแล้วทำไมถึงคาดการณ์ได้แม่นยำกว่าแบบอื่นครับ หลักๆเลยก็คือเราไม่ได้ส่งสัญญาณตรงๆหากันนะครับ อือฮึแต่เราจะส่งสัญญาณขึ้นฟ้าให้ไปโดนเครื่องบิน แล้วสัญญาณที่สะท้อนหรือที่เรียกว่า scatter กลับลงมาเนี่ยจะไปเข้าเครื่องรับของอีกสถานีหนึ่ง อ๋อเป็นแบบ bistatic ใช่ไหมคะคือส่งกับรับอยู่คนละที่ไม่ได้ชี้หากันตรงๆ ถูกต้องครับ เหมือนเราโยนบอลให้เด้งกำแพงไปหาเพื่อนแทนที่จะโยนตรงๆอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้ทำให้คุยได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรเลยนะคะ แม้จะมีภูเขาบ้าง แถมยังพอจะคาดการณ์ได้ด้วย เพราะมีข้อมูลตารางบิน มี ADS-B ใช่ครับ ข้อมูล ADS-B นี่สำคัญเลยทำให้เรารู้ตำแหน่งเครื่องบินแบบเรียลไทม์ยิ่งเดี๋ยวนี้การจราจรทางอากาศมันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆโอกาสก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยครับ ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่ทำให้มันใช้ได้ผลดีจริงๆ นี่คืออะไรนะคะ เห็นมีคำว่า magic gain ด้วยอะ อ๋อครับ อันนั้นคือปรากฏการณ์ Forward Scatter Enhancement หรือ FSE ครับ FSE magic gain มันคืออะไรคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มันเป็นจังหวะพิเศษครับ คือเมื่อเครื่องบินเนี่ยบินไปอยู่ในตำแหน่งที่เกือบจะเป็นเส้นตรงพอดี ระหว่างสถานีส่งกับสถานีรับ สัญญาณที่สะท้อนแบบเกือบ180 องศา มันจะเกิดการเสริมกันอย่างรุนแรงมาก เสริมกันแรงขึ้นขนาดไหนคะ แรงขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ อาจจะ 20-30 dB หรือบางทีมากกว่านั้นอีก โห20-30 dB นี่มันเยอะมากเหมือนได้เกณฑ์ขยายฟรีๆเลยนะคะ ใช่ครับ มันเลยเรียกว่า Magic Gain ไงครับ ซึ่งมันสำคัญมาก โดยเฉพาะในย่านความถี่สูงๆ อย่างไมโครเวฟ พวก 10 GHz ขึ้นไป ที่สัญญาณมันอ่อนมากๆ ตัวนี้ช่วยชดเชยได้เยอะเลยครับ ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแน่ๆใช่ไหมคะได้เกณฑ์เยอะขนาดนี้ มีครับแน่นอนเลย คือยิ่งความถี่สูงเนี่ย FSE มันจะยิ่งแรงก็จริงนะ แต่ว่าลำคลื่นที่สะท้อนออกมาหรือ scatter beam มันจะแคบลงมากๆเลยครับ แคบลงเหมือนลำแสงเลเซอร์อะไรแบบนั้นเหรอคะ ประมาณนั้นเลยครับ พอมันแคบมาก หน้าต่างเวลาหรือวินโดว์ที่เราจะติดต่อกันได้สำเร็จ มันก็จะสั้นลงไปอีก จากที่อาจจะเป็นนาที ก็อาจจะเหลือแค่หลัก10 วินาทีเท่านั้นเอง โอ้โห สั้นมากแค่เรื่องจังหวะก็ท้าทายแล้ว แล้วตัวเครื่องบินเองที่บินเร็วมากๆนี่ล่ะคะ สร้างปัญหาเพิ่มอีกไหม ใช่เลยครับ อันนั้นอีกปัญหาใหญ่เลย เครื่องบินพาณิชย์บินเร็วมากนะครับ 800 ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วขนาดนี้มันทำให้เกิด Doppler shift Doppler shift อ๋อที่ความถี่มันเพี้ยนไปใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ความถี่ของสัญญาณที่สะท้อนกลับมา มันจะไม่เท่ากับความถี่ที่เราส่งออกไป แล้วมันจะเพี้ยนเยอะมากตามความถี่ที่เราใช้ด้วยนะครับ เยอะขนาดไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ อย่างเช่นที่ย่าน 10 กิกะเฮิรตซ์เนี่ย ความถี่อาจจะเพี้ยนไปได้ถึงเกือบ 20 กิโลเฮิรตซ์เลยนะ 20 กิโลเฮิรตซ์ ครับ แล้วถ้าขึ้นไปถึง 24 กิกะเฮิรตซ์อาจจะเพี้ยนไปถึง 45 กิโลเฮิรตซ์หรือมากกว่านั้นอีก โห45 กิโลเฮิรตซ์เพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอคะ นึกภาพไม่ออกเลย แล้วอย่างนี้โหมดเสียงธรรมดา พวก SSB หรือ CW นี่คือจบเลยใช่ไหมคะ จบเลยครับ เพี้ยนขนาดนั้นเสียงมันจะวูบวาบฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่เลยครับคือเหตุผลว่าทำไมต้องหันไปใช้โหมดดิจิตอลกัน อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วต้องใช้โหมดดิจิตอลตัวไหนคะที่มันรับมือกับสัญญาณแบบนี้ได้ ปัจจุบันที่นิยมกันมากก็คือ Q65 ครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดโปรแกรม WSJT-X พัฒนาโดย K1JT คนที่ได้ Nobel Physics นะครับ อ๋อ ชุดโปรแกรมเทพตัวนั้นเอง ใช่ครับ ตัว Q65 เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับสัญญาณที่มันกระเจิง แล้วก็ขาดหายเร็วๆ แบบนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีกลไกที่ช่วยชดเชย Doppler shift ได้ดีมากๆด้วย ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ทั้ง FSE ทั้ง Doppler shift แล้วก็ต้องใช้โหมดดิจิตอลอีก ถ้าสมมติเรามีเครื่องมีสายอากาศดีๆ แล้ว แค่หันไปทางที่คิดว่ามีเครื่องบินเยอะๆ พอจะได้ไหมคะ หรือว่าต้องทำอะไรมากกว่านี้ แค่นั้นไม่พอแน่นอนครับ การวางแผนนี่คือหัวใจสำคัญเลย ต้องใช้ข้อมูลตำแหน่งเครื่องบินแบบ real time คือ ADS-B ค่ะ
ADS-B ใช่ครับ ร่วมกับซอฟต์แวร์เฉพาะทางอย่าง Air Scout เพื่อคำนวณหาจุดที่คาดว่าสัญญาณจะดีที่สุด หรือที่เรียกว่า Hotspot Air Scout ครับ แล้วซอฟต์แวร์นี้ต้องใช้ข้อมูลภูมิประเทศความละเอียดสูง อย่าง SRTM3 มาคำนวณด้วยนะว่า เครื่องบินลำนั้นเนี่ย มันอยู่ในแนวที่ทั้งเราและคู่สถานีมองเห็นพร้อมกันหรือเปล่า ที่เรียกว่า Mutual Visibility นะครับ อ๋อ ต้องเห็นทั้งคู่ถึงจะสะท้อนหากันได้ แล้วเรื่องการคุมสายอากาศล่ะคะ ต้องแม่นยำมากไหม ทั้งมุมกวาดมุมเงย จำเป็นมากครับ โดยเฉพาะในย่านไมโครเวฟที่ลำคลื่นมันแคบมากๆ อย่างที่บอกต้องเล็งไปที่จุดสะท้อนบนท้องฟ้า ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ตรงชิดของสถานีปลายทางตรงๆนะครับ ค่ะ ซึ่ง Air Scout ก็จะช่วยคำนวณค่ามุมกวาด Azimuth กับมุมเงย Elevation แบบเรียลไทม์ให้เราเลยว่าต้องหันไปทางไหนณเวลานั้นๆ อื้อหือต้องเป๊ะมากๆ พอเตรียมทุกอย่างพร้อมโอกาสมาถึงก็ต้องแข่งกับเวลาสุดๆ เลยสินะคะ เพราะหน้าต่างเวลามันสั้นมาก ใช่เลยครับ ขั้นตอนการติดต่อหรือ QSO เนี่ยต้องสั้นกระชับรวดเร็วมากๆ คล้ายๆตอนเล่น Meteor Scatter เลย ซึ่งโหมด Q65 ก็ช่วยตรงนี้ได้ดี เพราะมันแบ่งการส่งข้อมูลเป็นช่วงสั้นๆ ที่ซิงค์เวลากันทำให้แลกเปลี่ยนข้อมูลจำเป็นได้ทันในเวลาจำกัดมากๆ ฟังดูท้าทายแต่ก็น่าสนุกนะคะ แล้วสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นในบ้านเราล่ะคะ ศักยภาพของ ACS ในไทยเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ประเทศไทยนี้เหมาะมากครับ เอาจริงๆนะ เพราะว่าเราอยู่ในเส้นทางการบินที่พลุกพล่านมากๆ มีเครื่องบินบินผ่านในระดับความสูงที่เหมาะสมกับการสะท้อนสัญญาณอยู่ตลอดเวลาเลย จริงด้วยค่ะ น่านฟ้าเราเครื่องบินเยอะมาก ครับ ทำให้มีโอกาสใช้ ACS ได้ค่อนข้างบ่อยเลย ถ้าใครสนใจอยากจะลองเริ่มนะ ผมแนะนำว่าให้ลองในย่านความถี่ที่ต่ำลงมาก่อน อย่าง VHF หรือ UHF เช่น 2 เมตรหรือ 70 เซน144432 เมกะเฮิรตซ์ ใช่ครับ 144 หรือ 432 เมกะเฮิรตซ์ก่อน เพราะว่าปัญหาเรื่อง Doppler shift กับความแคบของลำคลื่นมันยังไม่โหดเท่ากับย่านไมโครเวฟ การเริ่มต้นจะง่ายกว่าหน่อย อุปกรณ์ที่จำเป็นหลักๆ ก็คือ ต้องมีสายอากาศทิศทางดีๆ หน่อยเกณฑ์สูง ครับผม ๆ แล้วก็ระบบหมุนสายอากาศ แล้วก็ขาดไม่ได้คือ Air Scout คู่กับข้อมูล ADS-B และต้องใช้โหมด Q65 ถูกต้องเลยครับ ครบเลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือการร่วมมือกันครับ ร่วมมือกัน ใช่ครับ โดยเฉพาะถ้ายิ่งเล่นย่านไมโครเวฟนะ การแชร์ข้อมูล ADS-B หรือการนัดหมายทดลอง หรือทำสเก็ตส์กับเพื่อนๆ นักวิทยุในประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างมาเล 9M หรือลาว XW เนี่ย จะช่วยเปิดโอกาสให้เราติดต่อระยะไกล หรือ DX ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ได้มากขึ้นเยอะเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ เป็นการเปิดมิติใหม่ๆ ของการติดต่อสื่อสารเลย สรุปแล้วปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จของ ACS ก็มี 3 อย่างหลักๆ คือ 1. ต้องเข้าใจและใช้ประโยชน์จาก FSE เพื่อเพิ่มความแรงสัญญาณให้ได้ถูกจังหวะ ครับผม 2. คือต้องจัดการกับปัญหา Doppler shift ด้วยโหมดดิจิตอลที่เหมาะสมอย่าง Q65 ใช่ครับ และ 3. คือการวางแผนที่แม่นยำมากๆ และการติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์โดยใช้ ADS-B กับ Air Scout เป็นการผสมผสานที่ลงตัวเลยครับ ทั้งความรู้ด้านฟิสิกส์คลื่นวิทยุ เทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของการวางแผนอย่างรอบคอบเลย ค่ะน่าทึ่งมากๆเลย สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรอยากฝากให้เราไปคิดต่อไหมคะ อืม มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือ ตอนนี้เนี่ยเราพึ่งพาข้อมูล ADS-B ค่อนข้างมากเลยใช่ไหมครับในการวางแผน ACS ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการเข้าถึงข้อมูล ADS-B มันเกิดมีข้อจำกัดมากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางเทคนิค หรือนโยบาย หรืออะไรก็แล้วแต่ ค่ะ นักวิทยุสมัครเล่นอย่างเราๆจะมีวิธีอื่นไหมที่จะยังคงคาดการณ์และใช้ประโยชน์จากกระจกเงาบินได้ หรือเครื่องบินเหล่านี้ในการติดต่อสื่อสารกันต่อไปได้ เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ ให้เราได้ลองคิดกันดู เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆค่ะ ต้องหาทางปรับตัวกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้ความรู้เรื่อง ACS ไปเต็มๆเลยค่ะ ยินดีครับผม